ช่วงนี้ได้ยินข่าวจักรยานหายกันบ่อยขึ้นนะครับทำให้หลายๆคนกลัวเราควรจะมีวิธีป้องกันก่อนจะเกิดเหตุร้ายขึ้นดีกว่าไหมครับแนะนำครับ Scout Bite จาก Knox ครับเป็นสัญญาณการขโมยไม่ว่าใครจะมาจับรถจักรยานเราสัญญาณจะเตือนที่ตัวจักรยานเราและโทรศัพท์ของเราเองนอกจากนั้นยังเป็นตัว tracking ตัวจักรยานของเราแบบเรียลไทม์สามารถใช้ร่วมแอป Find My iPhone ใช้งานได้กับ iOS เท่านั้นนะครับชาร์จ1ครั้งใช้งานได้ 3-6 เดือนราคาอยู่ที่ 1,990 บาทเท่านั้นเองสามารถมาชมตัวจริงหรือสามารถสั่งซื้อได้ที่ Ultra 24 ครับ